ก่อนที่จะรับชมรับฟังเรื่องราวอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยสวัสดีครับผมเชฟคีตาพักนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องเชฟปรุงบอลไทยนะครับก็สวัสดีในช่วงบ่ายของวันที่21นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเรื่องราวประเด็นต่างๆของฟุตบอลไทยนะครับก่อนอื่นเลยตอนนี้กุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระ นิชิโนะเองก็ได้บินกลับญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะไปดูครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุฮากิบินะครับยังไงก็อยากให้แฟนบอลไทยทุกท่านส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวญี่ปุ่นของพวกเราด้วยนะครับที่ประสบภัยอยู่ณตอนนี้ผมได้ทราบข่าวมาก็เสียชีวิตไปค่อนข้างเยอะรวมถึง13 จังหวัดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ยังคงขาดประปาขาดไฟซึ่งทางญาติๆก็น่าจะได้รับผลกระทบสำหรับพายุลูกนี้ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าได้ข่าวมาอีกว่าจะมีพายุเข้าอีก2ลูกนะครับอาจจะเข้าซ้ำจุดเดิมหรือเปล่าตรงนี้เรามาคอยติดตามกันดูนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็บินกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับยังไงก็ทางช่องเชฟปรุงบอลไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวญี่ปุ่นทุกท่านและแฟนบอลชาวไทยด้วยที่ทำงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นก็ให้ทางผู้ประสบปัญหาฟื้นฟูกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันก็ต้องยอมรับว่าภัยธรรมชาติเนาะมันก็ห้ามอะไรกันไม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของเจชนาทิพย์สงกสินนะครับดาวเตะชื่อดังตัวหลักของทีมชาติไทยของเรานี่แหละหลังจากที่ในนัดล่าสุดที่เจอกับเซเรโซโอซาก้านะครับเจชนาทิพย์ก็ไม่มีชื่อที่จะได้ลงเล่นเพราะว่าทีมแพทย์เองก็ยังคงไม่ไว้ใจนะครับที่จะเสี่ยงส่งเจชนาทิพย์ลงสนามในนัดล่าสุดนะครับแต่ล่าสุดทางเพจของทางสโมสรคอนซาเรซัปโปโรนะครับก็ได้เปิดเผยนะครับโปสเตอร์ภาพของเจชนาทิพย์นะครับรวมอยู่ในโปสเตอร์นะครับที่โปรโมทการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับในวันที่ 26 นี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะได้เห็นเจชนาทิพย์ลงไปในแมตช์ชิงชนะเลิศในครั้งนี้แฟนบอลชาวไทยทุกท่านครับก็ส่งกำลังใจให้กับน้องเจชนาทิพย์สงกสินกันนะครับให้เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ชูถ้วยรูแวนคัพนะครับของเจลีกเขานะครับก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับนักเตะไทยที่กำลังค้าแข่งอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 26 ตุลานะครับก็อาทิตย์หน้านี่แหละวันนี้ก็วันที่ 21 แล้วเนาะก็ประมาณอีก 5 วันนะครับเราก็จะได้เห็นนัดชิงชนะเลิศแล้วระหว่างสโมสรคอนซาเรซัปโปโรพบกับสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับจะลงเตะกันที่สนามไซตามะนะครับเป็นสนามรังเหย้าของทีมปีศาจแดงของเอเชียอย่างอุระวะเรดนะครับจะลงเตะกันในช่วงเวลา11.05 นะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับก็รอให้กำลังใจรอเชียร์รอติดตามกันนะครับสำหรับนัดชิงลูแวนครับที่มีนักเตะไทยของเราลงเล่นอยู่ด้วยจากเจชนาทิพย์สงกสินนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสโมสรคอนซาเรซัปโปโรสามารถเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ได้ทางสโมสรคอนซาเองก็จะสร้างประวัติศาสตร์ทันทีนะครับหลังจากที่พวกเขาก้าวขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดนะครับถ้วยล่าสุดที่เขาได้รับคือแชมป์ฟุตบอล J2 นะครับตั้งแต่ปี 2000 ปี 2007 2016 นะครับแล้วก็มาถ้วยรูแวนคัพถ้วยนี้แหละครับที่ก็ต้องบอกว่าเป็นถ้วยที่ทางกุนซือใหญ่อย่างโค้ชมิโรเปโตวิชเองก็เบนเข็มนะครับจากเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นหันมาให้ความสำคัญกับถ้วยรูแวนคัพเพื่อที่จะได้เก็บเป็นประวัติศาสตร์ของทางสโมสรคอนซาเรซัปโปโรเขาแหละครับก็ให้กำลังใจน้องเจกันเยอะๆนะครับซึ่งเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของทีมชาติไทยของเรานะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าอาจจะขอเก็บตัวก่อนนะครับหลังจากที่จบลีกนะครับจบลีกนี้อาจจะมีการเรียกตัวนะครับซึ่งทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองเนี่ยจะหารือกับทางบริษัทไทยลีกนะครับหรือกับสโมสรสมาชิกอยากจะขออนุญาตนะครับปล่อยตัวนักเตะให้เร็วขึ้นนะครับซึ่งทางกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระ นิชิโนะได้วางแผนไว้ว่าจะเก็บตัวเป็น2เฟสนะครับแล้วก็จะปล่อยตัวไปพักก็จะเรียกตัวกลับมาอีกก่อนฟีฟ่าเดย์สักประมาณ 2-3 วันนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรารวมถึงสโมสรการท่าเรือที่จะลงเตะนะครับในศึกฟุตบอลถ้วยFA คัพนะครับก็จะตามสมทบไปทีหลังนะครับซึ่ง
ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้นะครับถ้ามันเกิดว่ามันรวมตัวกันได้เร็วขึ้นมันก็จะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยของเราอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าข่าวคราวของคู่แข่งของเราเนี่ยอย่างทีมชาติมาเลเซียเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมาสเกาต์เราแล้วก็เตรียมแผนที่จะรับมือเราไปแล้วที่บูกิจจาริวนะครับรวมถึงทีมชาติเวียดนามที่โค้ชปาร์คฮังซอนะครับก็ได้วางแผนอะไรไว้หลายอย่างเลยต้อนรับทีมชาติไทยที่จะบุกไปเยือนบ้านเขานะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นเดือดอยู่ตอนนี้สำหรับแฟนบอลทีมชาติเวียดนามที่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหากับสื่อที่เขาได้กระทำลงไปนะครับเราต้องมาตามดูกันว่ามันจะจบอย่างไรกับประเด็นนี้นะครับถ้าทีมชาติไทยของเราสามารถเก็บได้ทั้ง2นัดนะครับไม่ว่าจะเจอกับทีมชาติมาเลเซียเองหรือทีมชาติเวียดนามเองเนี่ยก็พอมีลุ้นที่จะเป็นแชมป์กลุ่มยาวๆนะครับก็ไปวัดกันกับทาง UAE ในนัดที่6ประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะนะครับเพราะว่าต้องไปจับตาดูคู่สำคัญก็คือคู่ UAE ที่จะบุกออกไปเยือนเวียดนามนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าพวกเขาจะทำผลงานออกมาเป็นอย่างไรถ้า2ทีมนี้ตัดแต้มกันหรือว่าทำได้แค่เสมอนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยของเราอยู่พอสมควรถ้าเสมอนะครับก็อย่าให้ทีมไหนชนะก็แล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือ UAE นะครับขอให้2ทีมนี้ตัดแต้มกันเองนะครับเอาไปคนละแต้มทีมชาติไทยของเราก็สามารถเก็บให้ได้3คะแนนนะครับมันก็จะทำให้อนาคตของทีมชาติไทยมีโอกาสสูงที่จะเข้าไปในรอบที่3ของการคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้นั่นก็หมายถึงว่าเราเข้าไปในรอบ12ทีมสุดท้ายของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์อะไรเนี่ยมันจะเข้ามาอีกมากมายเลยที่จะได้รับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราที่กำลังจะมีศึกใหญ่นะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กเองในชุด U23 เองเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมทีมนะครับเฟ้นหานักเตะที่ดีที่สุดที่จะไปเล่นที่ฟิลิปปินส์นะครับสำหรับซีเกมในครั้งนี้นะครับซึ่งทางกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระก็ได้ตั้งเป้าไว้คือแชมป์อย่างเดียวสำหรับซีเกมในครั้งนี้นะครับเราก็อยู่ร่วมสายกับเวียดนามนะครับลาวอินโดนีเซียสิงคโปร์และก็บรูไนนะครับสำหรับคู่แข่งในสายของเราในสาย B นะครับสำหรับซีเกมในครั้งนี้ก็ดูแล้วเนี่ยก็พอที่จะพอฟัดพอเบี่ยงกันได้แหละนะครับก็ขอให้ยึดแชมป์กลุ่มให้ได้ในกลุ่มนี้นะครับวันนี้เองนะครับสำหรับช่องเชฟฟุตบอลไทยก็มีเรื่องราวที่จะมาบอกกล่าวกับทางแฟนบอลแต่เพียงเท่านี้นะครับพูดมากไปมันก็จะเจ็บคอผมเชฟคีรพักเดี๋ยวกลับมาเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามเรื่องราวต่างๆของเราภายในช่องนะครับกดแค่ End Screen ข้างบนนี้เลยนะครับ